อย่างยาวนานหรือเกิดจากการโดนพับหักงอสายชาร์จเป็นเวลานานทำให้สายมีปัญหาซึ่งมีวิธีการแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้ง่ายๆไม่ถึง15นาทีโดยไม่ต้องเสียเงินค่าซ่อมสักบาทสามารถทำได้ดังนี้ค่ะช่วงนี้เนี่ยมีรอยพับเรียกว่า นี่ก่อนสำหรับโน้ตบุ๊กที่เพื่อนๆเห็นเป็นโน้ตบุ๊กรุ่น Lenovo Yoga 530ใช้งานมาประมาณ3ปีทำให้สายชาร์จมีปัญหาเกิดการขาดในนั่นเองแสดงตรงนี้ไม่ขาดแล้วไม่ขาดตรงโน้นวัดโวลต์ได้เท่าไหร่18 ถึง 20 โวลต์ติดลบต้องสลับขั้ว20.4 โวลต์แสดงว่าเส้นขาวนี้เป็นไฟบวกนี่เป็นไฟลบถูกไหมเสร็จไฟมาปกติลองบิดสายตรงนี้ดิไม่ขาดก็แสดงว่าไฟยังปกติแล้วตรงนี้ขาดช่วงไหนช่วงนี้ช่วงนี้มันพับตลอดว่าใส่กระเป๋าหรือว่าไม่ได้ใช้เกี่ยวบิดไปบิดมาไอ้ตรงเนี้ยมันก็ต่อกันเส้น2 เส้นปกติมันจะขาดมันต่อกันทุกเส้นบิดไปบิดมาก็คือขาดหมดขาดข้างในทิ้งหัวซื้อหัวใหม่แล้วขาดแถวนี้ก็แก้แถวนี้ช่วงนี้ง่ายจะขาดตรงนี้รอยบิดรอยพับตลอดตัดตรงนี้ทิ้งดูนี่ตรงนี้ใช้ไม่ได้
ขาดไม่ร้องขาดช่วงนี้เนี่ยเส้นนี้ขาดช่วงนี้ใช่ไหมนี่เราก็มาต่อช่วงนี้เหมือนเลือดไม่ไหลแบบนี้ก็ไม่จะเอาแบบใช้ได้ไม่เสียเงินก็ต้องทำแบบนี้จะเอาแบบสวยก็ต้องซื้อใหม่ซื้อใหม่เนี่ยมีสายถอดได้ไหมไม่ต้องซื้อทั้งเบ้าสายทั้งเส้นทางเดียวก็คือต่อที่มาโมดิฟายสายเส้นนี้ใหม่เสร็จนี้ทำไงบัตรกรีดีที่สุดแล้วก็พันหยุดก่อนโอเคแล้วมีปัญหาสายขาดใน เห็นไหมคะเพียงแค่นี้เราก็ได้สายชาร์จที่ไม่หักในแล้วค่ะเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถดูคลิปแล้วนำไปซ่อมเองง่ายๆที่บ้านได้แล้ว ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมให้กำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน